Galaxy S 25 FE ประสบการณ์เรือธงในราคาคุ้มค่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ไปดูกันเลยครับตอนนี้ก็ผ่านมาสักพักแล้วนะครับหลังจากที่ Galaxy S 25 FE เปิดตัวนะครับหลายคนก็ได้จะรีวิวไปแล้วนะครับแต่ว่าผมเนี่ยน่าจะเป็นรีวิวคนท้ายๆเลยมั้งแต่ว่ามันก็ทำให้ผมเนี่ยมีประสบการณ์การใช้งานที่ยาวนานกว่าคนอื่นนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้เพื่อนๆที่สนใจฟังนะครับว่าเป็นยังไง Galaxy S 25 FE นะครับในชื่อเนี่ยก็จะมีคำว่า S อยู่นะครับซึ่งเป็นการบ่งบอกแล้วนะว่าเป็นหนึ่งในรุ่นของตัวท็อปนะครับแต่ว่า S FE เนี่ยจะเป็นในรุ่นที่เป็นตัวท็อปในราคาคุ้มค่านะครับซึ่ง Galaxy S FE เนี่ยส่วนใหญ่จะออกหลังจากที่ Galaxy S รุ่นปัจจุบันเนี่ยเปิดตัวไปได้แล้วสักพักนะครับซึ่ง Galaxy S 25เนี่ยก็เปิดตัวไปช่วงเดือนมกราคมก็ห่างกันประมาณพอสมควรเลยนะครับประมาณครึ่งปีเนาะแล้วก็จะได้ฟีเจอร์หลายๆอย่างนะครับที่ Galaxy S 25มีนะครับแต่ว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ากว่าแต่ว่าอาจจะมีการลดสเปคบางอย่างลงมานะครับซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าคำว่า FE เนี่ยมันย่อมาจากอะไรนะครับในแต่ก่อนเนี่ยคำว่า FE เนี่ยหลายคนก็เข้าใจว่ามันย่อมาจาก Fan Edition นะครับซึ่งก็เป็นรุ่นที่ออกมาเอาใจแฟนๆนะครับที่อยากจะใช้ Galaxy S ตัวท็อปเนาะแต่ว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าแต่ว่าในภายหลังนะครับ Samsung เนี่ยก็ได้เปลี่ยนคำนิยามของคำว่า FE ใหม่นะครับเป็นคำว่า Flagship Experience นะครับหรือว่าประสบการณ์ของตัวท็อปก็คือตรงตามคอนเซปต์เลยนะครับก็คือเป็นประสบการณ์ที่ได้เหมือนตัวท็อปทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น feeling การใช้งานฟีเจอร์ต่างๆนะครับแต่ว่าเป็นในราคาที่คุ้มค่ากว่าครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะแบ่งเป็นหลายๆเรื่องเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์สเปคต่างๆกล้องนะครับแล้วก็ประสบการณ์การใช้งานนะครับเผื่อหลายคนเนี่ยสนใจแล้วก็จะได้ช่วยในการตัดสินใจในการซื้อนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับเรื่องแรกเลยนะครับก็เป็นเรื่องของดีไซน์นะครับหากดูตรงนี้แล้วนะครับก็จะเห็นได้ว่า Galaxy S 25 FE เนี่ยดีไซน์ก็ยังคงคล้ายเดิมนะครับก็จะเป็นสี่เหลี่ยมขอบม้วนแล้วก็มีกล้อง3ตัวอยู่ตรงนี้เนาะซึ่งก็ดูคล้ายกับ Galaxy S 25 ธรรมดาแล้วก็ตัว Plus นะครับแล้วก็เหมือนกับตัว S 24 FE ในรุ่นที่แล้วนะครับแต่ว่าในรอบนี้มีการปรับปรุงดีไซน์ใหม่นะครับตัวเครื่องเนี่ยเพรียวบางลงนะครับแล้วก็น้ำหนักเบาลงในรุ่นก่อนเนี่ย S 24 FE จะหนัก213กรัมนะครับแต่ว่าในรุ่นนี้หนัก190กรัมก็คือห่างกันประมาณ20กรัมนะครับจับแล้วก็รู้สึกได้ว่าเบาลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับต้องบอกก่อนนะว่าผมเคยใช้ S 23แล้วก็ S 24 FE มาก่อนนะครับก็จะรู้ได้นะว่าดีไซน์มันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็วัสดุอะไรต่างๆเนี่ยรู้สึกว่าดูพรีเมียมขึ้นนะแล้วก็สีในรอบนี้สีสวยมากนะครับในรอบนี้ S 25 FE มาด้วยกัน4 สีนะครับในมือผมนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะครับหรือว่าเป็นสีกรม Navy แล้วก็จะมีสีดำ Jet Black นะครับแล้วก็สีขาวแล้วก็มีสีฟ้า Icy Blue นะครับก็สามารถไปเลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับต่อไปเป็นเรื่องของสเปคตัวเครื่องนะครับเพราะว่าผมเนี่ยจะไม่ค่อยเน้นเรื่องสเปคมากนะก็อาจจะไปแบบไวๆนะครับในรอบนี้ Galaxy S 25 FE นะครับก็มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 6.7 นิ้วนะครับเป็น Dynamic AMOLED นะครับก็120 Hz เนาะแบบที่หลายคนเนี่ยน่าจะคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวกระจกเนี่ยก็จะเป็น Corning Gorilla Glass Victus นะครับก็มีความแข็งแรงกรอบเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมเฟรมนะครับแบบนี้เลยนี่แข็งแรงมากนะครับแล้วก็รอบนี้ขอบจอเนี่ยบางลงด้วยนะเพราะว่าในรุ่นที่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น S 23 FE S 24 FE ขอบจอเนี่ยเขาจะหนามากเลยนะซึ่งก็ทำให้การใช้งานเนี่ยมันดูไม่ค่อยพรีเมียมเท่าไหร่นะครับแต่ว่าในรอบนี้ขอบจอบางลงแล้วนะครับบางลงอย่างเห็นได้ชัดเลยส่วนตัวของชิปเซ็ตเนี่ยจะมาพร้อมกับ Exynos 2400นะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวไปคุยกันทีหลังนะครับในเรื่องของชิปเนาะเพราะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะมีความกังวลหรือว่าอาจจะมีข้อสงสัยในเรื่องของชิป Exynos นะครับแบตเตอรี่ในรอบนี้มีการอัปเกรดจากรุ่นก่อนมาเล็กน้อยนะครับอยู่ที่ 4,900 มิลลิแอมป์นะครับจากรุ่นก่อนที่ 4,700 มิลลิแอมป์กันน้ำกันฝุ่นก็เหมือนเดิมนะครับ IP68 ส่วนเรื่องความเร็วในการชาร์จนะครับ S 25 FE เนี่ยรองรับความเร็วในการชาร์จแบบมีสายที่45วัตต์แล้วก็ชาร์จไร้สายที่15วัตต์ครับและทั้งหมดนี้ก็เป็นสเปคแบบทั่วไปนะครับของ Galaxy S 25 FE เดี๋ยวเราไปดูด้านอื่นกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปจะเป็นเรื่องกล้องนะครับในรอบนี้ Galaxy S 25 FE นะครับมีสเปคกล้องหลังที่ยังคงคล้ายกับรุ่นก่อนนะครับก็คือเป็นกล้องหลัง3ตัวแล้วก็มีเลนส์หลักความละเอียด50ล้านพิกเซล Ultra Wide 12ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็เทเลโฟโต้8ล้านพิกเซลจะเห็นได้ว่าคล้ายกับ Galaxy S 24 FE เลยนะครับแต่ว่าสิ่งที่ได้รับการปรับปรุงมาใหม่ก็คือตัว Pro Visual Engine นะครับซึ่งจะเป็นอัลกอริทึมการถ่ายภาพของตัว Samsung นะครับที่มีความฉลาดมากขึ้นสามารถถ่ายภาพได้ดีขึ้นนะครับสีสันเนี่ยสดใสมากขึ้นจากเท่าที่ผมเคยลองใช้ S 24 FE มาสักพักหนึ่งนะครับผมรู้สึกว่า S 24 FE ในบางรูปเนี่ยถ้าถ่ายตัวคนนะผมรู้สึกว่าสีอาจจะออกซีดๆไปหน่อยหรือว่าถ่ายอาหารบางรูปเนี่ยสีมันจะแปลกๆนะครับแต่ว่าในGalaxy S 25 FE เท่าที่เคยไปถ่ายรูปมาผมรู้สึกว่าสีสันเนี่ยทำได้ดีขึ้นนะครับสีสันสดใสมากขึ้นถ่ายอาหารได้น่ากินขึ้นแล้วก็สกินโทนเนี่ยสวยมากขึ้นนะครับผมรู้สึกว่าสกินโทนเนี่ยสวยกว่า S 25 ตัวธรรมดาหรือว่าตัว Ultra อีกนะผมรู้สึกว่าตัว Ultra เนี่ยบางทีถ่ายออกมาอาจจะรู้สึกหมองๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าพอเป็น S 25 FE อัลกอริทึมเขาฉลาดขึ้นนะครับสกินโทนผมเนี่ยสวยขึ้นสวยสดใสมากขึ้นทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเลยนะครับกล้องหน้าก็มีการอัปเกรดจากรุ่นก่อนนะครับรุ่นก่อนเนี่ยจะเป็นกล้องหน้า10ล้านพิกเซลแต่ว่าในรุ่นนี้จะเป็นกล้องหน้า12ล้านพิกเซลนะครับให้สกินโทนที่สวยงามทั้งหน้าทั้งหลังวิดีโอก็เหมือนเดิมนะครับถ่ายได้ 4K 60แล้วก็กล้องหน้าเนี่ย
ก็ 4K 60 ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะขึ้นตัวอย่างให้ดูเลยนะครับและนี่ก็คือตัวอย่างวิดีโอจากกล้องหน้าของ Galaxy S 25 FE นะครับเดี๋ยวผมให้ดูสกินโทนนะว่าสวยหรือเปล่านะครับนี่โดยรวมผมรู้สึกว่าออกมาสวยอยู่นะแล้วก็ไหลลื่นดีนะครับเดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างการถ่ายวิดีโอของ Galaxy S 25 ธรรมดานะครับแล้วก็ Galaxy S 25 FE ให้ดูเรื่องของไมค์ด้วยนะว่าเสียงของไมค์ทั้ง2รุ่นเนี่ยเป็นยังไงนะครับแล้วเดี๋ยวให้ดูการออโต้โฟกัสนะนี่ปึ๊บนะเดี๋ยวให้ดูความลื่นไหลนะครับเดี๋ยวตามมาเลยนี่เลยครับตอนนี้อยู่ในโหมดวิดีโอบันทึกหน้าหลังคู่นะครับก็คือโหมดที่มีชื่อว่า Dual Record นะครับก็จะเป็นการถ่ายวิดีโอกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังพร้อมกันอันนี้ก็เหมาะกับสายบล็อกนะครับซึ่ง Galaxy S 25 FE เนี่ยตัวนี้เขาก็มีมาให้นะครับต่อไปเป็นประสบการณ์การใช้งาน One UI ที่มาพร้อมกับ Galaxy S 25 FE นะครับโดยในรอบนี้นะครับ Galaxy S 25 FE มาพร้อมกับตัว One UI 8 นะครับซึ่งก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดของทาง Samsung ก็ไม่ค่อยต่างจาก One UI 7 เท่าไหร่นะจากการใช้งานของผมนะครับรู้สึกว่า One UI 8 เนี่ยเหมือนเป็น One UI เวอร์ชันที่เป็น minor change จากตัว One UI 7 นะครับมีการปรับปรุงฟีเจอร์ต่างๆให้มันดูกลมกล่อมมากขึ้นนะครับแล้วก็ปรับหน้าตาการใช้งานเนี่ยให้มันใช้งานได้ง่ายแล้วก็สวยงามมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแอปสภาพอากาศเนาะแล้วก็ตัว Quick Share นะครับซึ่งคลิป One UI 8 เต็มๆเนี่ยผมได้ทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับการใช้งานโดยรวมของ One UI 8 บน Galaxy S 25 FE นะครับโดยรวมก็แฮปปี้ดีนะครับเพราะว่าทำได้ลื่นไหลแล้วก็ตอนนี้ยังไม่เจอบั๊กอะไรเลยนะด้วยความเป็น One UI นะครับแน่นอนแล้วว่ามันจะมีฟีเจอร์อะไรต่างๆมาซัพพอร์ตการใช้ชีวิตของเรานะไม่ว่าจะเป็นการแบ่งหน้าจอหรือว่าการแปลภาษาแว่นขยายอะไรพวกนี้ก็มีมาให้ครบเลยนะครับแม่บรรทัดเนี่ยก็มีนะการใช้งานโดยรวมผมรู้สึกว่าfeeling เนี่ยความเป็นตัวท็อปเนี่ยมาเต็มเลยนะครับในราคาที่คุ้มค่านะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับ S 25 FE เลยหมายความว่ายังไงเพราะว่า S 25 FE ด้วยความเป็นตัวท็อปก็จะซัพพอร์ตการอัปเดตเวอร์ชัน OS นะครับยาวนานถึง7 ปีก็เท่ากับว่า S 25 FE เนี่ยจะมีการอัปเดตเวอร์ชันที่ไปไกลกว่าตัว S 25 ธรรมดาหรือว่า25 Series นะครับที่เป็นเวอร์ชันปกตินะเพราะว่า S 25 Series ไม่ว่าจะเป็นตัวธรรมดา Plus หรือว่า Ultra เขาจะมาพร้อมกับตัว One UI 7 นะครับหากบวกไป7 ปีก็จะเป็น One UI 14 แต่ว่าตัวนี้มาพร้อมกับ One UI 8 ก็คือจะไปได้สุดถึง One UI 15 เลยนะครับ7 ปีแล้วก็อัปเดตแพทช์ความปลอดภัยก็7 ปีเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ต้องมาใช้งานกับอีกทีนะว่าจะใช้งานยาวนานขนาดนั้นจริงหรือเปล่านะครับต่อไปจะเป็นเรื่องของ Galaxy AI นะครับแน่นอนว่า Galaxy AI เนี่ยก็จะมีอยู่บน Galaxy S ตัวท็อปนะครับหรือไม่ก็ Galaxy C4 เนาะซึ่ง Galaxy S 25 FE ก็สามารถใช้งานฟีเจอร์ Galaxy AI ได้เหมือนกับตัว Galaxy S ตัวท็อปทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Auto Trim นะครับตัดต่อวิดีโอให้แบบอัตโนมัติเลยเนาะแล้วก็จะมีตัว Audio Eraser นะครับสามารถจัดการเสียงในวิดีโอได้ตัวนี้ก็มีมาให้นะครับ Interpreter นะครับหรือว่าตัวช่วยแปลตัวนี้ก็มีมาให้ก็คือสามารถใช้งานได้ครบเลย Sketch to Image หรือว่าตัววาดภาพแล้วก็ให้ AI Gen เนี่ยตัวนี้ก็มีนะครับก็คือได้ประสบการณ์ของตัวท็อปได้แบบเต็มๆเลยซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายคนที่เคยใช้ Samsung มาอยู่แล้วนะครับก็จะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะว่ามีอะไรบ้างแล้วก็หลายคนที่น่าจะได้ใช้บ่อยเนี่ยผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นตัวลบวัตถุแต่งเติมวัตถุปรับภาพความเอียงของภาพหรืออะไรเงี้ยจัดกรอบของภาพตัวนี้หลายคนน่าจะได้ใช้งานเยอะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่คนได้ใช้งานเยอะน่าจะเป็นตัว Base Face ตัวนี้ก็มีมาให้นะครับแต่ว่าคนที่ไม่เคยใช้ Samsung แล้วสนใจตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่คุ้นเคยนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูบางฟีเจอร์นะก็จะมีตัว Base Face นะครับ Base Face เนี่ยก็จะเป็นการที่ให้ AI เนี่ยเข้ามาปรับแต่งตัวใบหน้าของเรานะครับแต่ว่าฟีเจอร์นี้เนี่ยจะต้องไปเปิดการถ่ายภาพให้เป็นการถ่ายภาพแบบเคลื่อนไหวหรือว่าไลฟ์โฟโต้ก่อนนะไม่งั้นจะใช้งานไม่ได้นะครับเมื่อเราทำการถ่ายภาพออกมาเสร็จแล้วคนในกลุ่มเนี่ยอาจจะมีบางคนที่หลับตาหรือว่าหน้าหลุดบ้างนะครับซึ่งฟีเจอร์ Base Face เนี่ยจะช่วยได้นะครับเขาจะทำการเลือกช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็แทนที่ใบหน้าของเราเนี่ยให้มันดีขึ้นมาได้นะครับอีกหนึ่งฟีเจอร์เลยนะครับที่คนใช้ Samsung น่าจะได้ใช้ Galaxy AI บ่อยก็คือการลบวัตถุนั่นเองครับการลบวัตถุของ Samsung เนี่ยจะมีอยู่2แบบก็คือลบจากตัวฟีเจอร์ของ Gallery เองอันนี้เนี่ยถ้าเป็นภาพง่ายๆนะครับก็จะสามารถลบได้เนียนแต่ว่าถ้าเป็นภาพที่เริ่มยากเนี่ยอาจจะเริ่มไม่เนียนละเราก็จะทำการลบด้วย Galaxy AI แทนนะครับตัวนี้เนี่ยจะใช้เวลาในการประมวลผลภาพเนี่ยสักเล็กน้อยแต่ว่าภาพจะออกมาเนียนแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นการลบหรือว่าการเพิ่มวัตถุอื่นเข้ามานะครับเพื่อให้ภาพเนี่ยมันดูมีอะไรมากขึ้นใครที่ย้ายมาใช้เนี่ยผมรู้สึกว่าประสบการณ์ AI กับ Samsung กับ Galaxy AI น่าจะให้ประสบการณ์ที่ดีแน่นอนนะครับต่อไปจะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่ความร้อนแล้วก็ประสิทธิภาพของตัวชิป Exynos 2400นะครับว่าเป็นยังไงเท่าที่ผมลองใช้งานมาสักพักนะครับผมรู้สึกว่าถ้าเป็นการใช้งานทั่วไปเนี่ยถ่ายฟีดถ่ายรูปอะไรทั่วไปแบบนี้ตัว Exynos 2400ก็ไม่แย่เลยนะครับแต่ว่าถ้าใช้งานหนักเป็นเวลานานเช่นถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเป็นสักชั่วโมงนึงเนี่ยผมรู้สึกว่าจะเริ่มร้อนละแล้วก็ผมรู้สึกว่าอาจจะร้อนค่อนข้างเร็วนะครับแต่ว่ามันก็ตามการใช้งานของเราเลยถ้าเกิดว่าใช้งานหนักมันก็ร้อนเร็วเป็นเรื่องปกตินะครับ Exynos 2400เนี่ยถ่ายรูปออกมาสวยด้วยนะตัวชิปประมวลผลเนี่ยก็มีผลต่อการ process ของตัวภาพของตัวสมาร์ทโฟนด้วยนะครับผมรู้สึกว่าเท่าที่ลองใช้งานมา
สมาร์ทโฟน Samsung ที่เป็นตัว Exynos เนี่ยจะถ่ายรูปสวยกว่าตัวที่ใช้เป็น Snapdragon นะครับอาจจะเป็นเพราะว่า Exynos เนี่ยเป็นชิปที่ Samsung เนี่ยเขาผลิตเองทำเองด้วยนะครับก็จะทำให้การ Optimize อะไรต่างๆเนี่ยทำได้ง่ายกว่าตัวจากการใช้งานชิปของแบรนด์อื่นนะครับซึ่งตัวชิป Exynos นี่นะครับก็เป็นชิปตัวที่เรียกได้ว่าหลายคนเนี่ยอาจจะมีความกังวลนะว่าจะแรงหรือเปล่าแล้วในเรื่องของความร้อนแล้วก็ระยะการใช้งานแบบนานๆเนี่ยเขาจะไหวหรือเปล่านะครับผมขอบอกงี้แล้วกันนะว่าถ้าใช้งานทั่วไปนะครับอย่างที่ผมบอกตัวนี้เนี่ยก็ไหวสบายๆเลยนะครับแล้วก็ถ่ายรูปสวยด้วยแต่ว่าถ้าใช้งานหนักถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนานๆแล้วก็เล่นเกมเนี่ยผมรู้สึกว่าพอมันเกิดความร้อนแล้วก็จะเริ่มมีอาการกระตุกตามมานะครับส่วนเรื่องของการเล่นเกมผมรู้สึกว่าถ้าเป็นเกมทั่วไป ROV PUBG อะไรพวกนี้สามารถทำได้สบายเลยครับ League of Legends Wild Rift อะไรเงี้ยสามารถเล่นได้สบายเลยแต่ว่าพอเป็นเกมที่กินสเปคสูงเช่น Genshin Impact หรือว่า Wuthering Waves อะไรพวกนี้ถ้าเล่นไปได้แบบสักแป๊บหนึ่งไม่นานนะครับจะเริ่มกระตุกแล้วนะครับแต่ว่าผมปรับสูงด้วยแหละแต่ว่าถ้าปรับกลางเนี่ยผมรู้สึกว่าอาจจะเล่นได้นานกว่านี้นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยผมจะเล่นแต่เกมสเปคสูงนะครับพอมาเล่นบน S25FE สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเจออาการกระตุกนะครับตั้งแต่ยังไม่ถึง15นาทีเลยนะครับแล้วก็แบตเนี่ยอาจจะไหลด้วยแต่ว่าผมเชื่อว่าคนที่สนใจ S25FE เนี่ยส่วนใหญ่น่าจะไม่ใช่คนที่เล่นเกมหนักๆนะครับอาจจะเล่นบ้างแต่ว่าไม่ใช่เกมหนักซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดว่ารับได้ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับต่อไปจะเป็นเรื่องของการใช้งานแบตเตอรี่นะครับว่าเป็นยังไงอึดหรือเปล่ากับแบตเตอรี่ 4,900 มิลลิแอมป์อาวแล้วก็ชิป Exynos 2400 นะครับผมรู้สึกว่าถ้าใช้งานทั่วไปอย่างที่ผมบอกไทป์ฟีดเอาไว้ใช้แบบรับสายโทรเข้าโทรออกสแกนจ่ายหรือว่าเล่นเกมบ้างนิดหน่อยผมรู้สึกว่าจบวันเนี่ยอาจจะมีชาร์จบ้างสักครั้ง2ครั้งนะครับหรือว่าถ้าบางคนใช้น้อยจริงๆอาจจะไม่ต้องชาร์จเลยก็มีนะแต่ว่าถ้าใช้งานหนักผมคิดว่าอาจจะต้องพกตัวสายชาร์จติดตัวไว้นะครับน่าจะมีชาร์จระหว่างวันบ้างนะครับก็อยู่ในระดับกลางๆค่อนไปทางดีนะครับไม่ได้อึดมากแต่ก็ไม่ได้ไหลขนาดนั้นนะครับผมรู้สึกว่าทำได้อยู่ในระดับที่กลางๆโอเคเลยนะครับต่อไปจะเป็นจุดพิจารณาของ Galaxy S25FE นะครับแน่นอนว่าสมาร์ทโฟนทุกรุ่นเนี่ยก็ต้องมีข้อดีข้อเสียนะครับซึ่งผมรู้สึกว่า S25FE เนี่ยมีไม่กี่เรื่องนะที่ผมรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่อาจจะต้องเป็นจุดพิจารณาครับคือเรื่องของความร้อนนะครับคือถ้าใช้งานทั่วไปมันไม่ร้อนก็จริงแต่ว่าหากใช้งานหนักอะไรเงี้ยความร้อนผมรู้สึกว่าอาจจะขึ้นเร็วไปหน่อยอันนี้อาจจะเป็นข้อพิจารณาที่เอาไปต่อในรุ่นหน้าเนาะแล้วก็เป็นข้อพิจารณาที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับหากใครที่ชอบใช้งานหนักถ่ายวิดีโอเยอะๆหรือว่าเล่นเกมหนักๆเนี่ยอาจจะต้องเลือกดูนะว่ารับได้หรือเปล่านะครับจากทั้งหมดที่ผมพูดมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสเปค One UI กล้องถ่ายรูปที่มีสกินโทนสวยนะครับแล้วก็มีข้อพิจารณานะครับในเรื่องของความจุแล้วก็ความร้อนหลายคนอาจจะสงสัยนะว่าสรุปแล้ว S25FE เนี่ยเหมาะกับใครนะครับแล้วก็หลายคนเนี่ยมีความลังเลเนาะว่า S25FE กับ S25 ธรรมดาเนี่ยมีความคล้ายกันเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปร่างแล้วก็สเปคต่างๆไปตัวไหนดีนะครับคือตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นเหมือนรุ่นบัดเจ็ตรุ่นคุ้มค่านะครับที่มีสเปคหลายอย่างเหมือนตัวท็อปแต่ว่าออกมาทีหลังแล้วก็มีราคาที่ถูกกว่าผมรู้สึกว่าถ้าเอาไปเทียบกับตัวท็อปเนี่ยตัวท็อปแน่นอนอยู่แล้วครับว่า overall เนี่ยมันก็จะดีกว่าแต่ว่าตัวนี้เนี่ยข้อดีกว่าก็คือเรื่องจอที่ใหญ่กว่า S25 ธรรมดากล้องเนี่ยสกินโทนสวยกว่าแล้วก็ระยะเวลาการอัปเดตเนี่ยก็จะนานกว่าประมาณปีหนึ่งนะครับตรงนี้ก็อาจจะต้องไปพิจารณากันเองผมรู้สึกว่าไม่อยากไปตัดสินในเรื่องของการใช้งบของเพื่อนๆนะครับก็ลองคิดกันดูว่าถ้าเราเป็นคนที่ไม่ได้สนเรื่องสเปคมากอยากใช้งานทั่วไปชอบ Samsung อยากได้ One UI ที่ลื่นแล้วก็ให้ประสบการณ์ใช้งานที่ดีเนี่ยผมรู้สึกว่า S25FE ก็จะเหมาะนะครับถ้าเป็นตอนนี้ราคามือ2หรือว่าถ้าเป็นร้านนอกที่ไม่ใช่ร้าน Official นะครับ S25 ธรรมดาราคาก็ลงมาค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับตัว FE เนาะหลายคนก็อาจจะลังเลนะครับลองไปคิดดูก็ได้ว่าเราอยากได้แบบไหนหากไม่เน้นเรื่องสเปคมากแล้วก็อยากได้ตัวคุ้มค่าอยากได้ตัวใหม่ผมว่าตัวนี้เหมาะเลยนะครับถ้าเกิดว่าชอบถ่ายรูปแล้วสกินโทนสวยนะแต่ว่าถ้าอยากได้ตัวสุดอย่างที่ผมบอกไป S25 ธรรมดาก็ได้นะครับตัวไหนก็ไปเลือกได้เลยตามใจชอบเลยนะครับและทั้งหมดนี้ก็เป็นประสบการณ์การใช้งาน Galaxy S25FE นะครับโดยรวมแล้วผมก็รู้สึกว่าค่อนข้างจะแฮปปี้ดีนะครับเมื่อเทียบกับตัวราคาเนาะหลายอย่างเนี่ยได้เหมือนตัวท็อปเลยนะครับแต่ว่าอาจจะมีข้อพิจารณาบางอย่างนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นราคากับโปรโมชั่นที่มีอยู่ตอนนี้ให้นะครับเพื่อนๆก็สามารถเอาไปดูแล้วก็ตัดสินใจได้เลยนะครับและหากใครมีคำถามสงสัยอะไรเกี่ยวกับ S25FE หรือว่าฟีเจอร์อะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบนะคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับและแน่นอนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับครั้งหน้าจะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจครั้งนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาก่อนละครับสวัสดีครับ